วัสดีค่ะวันนี้จุ๊ขอนำเสนอเมนูแกงกะหรี่เนื้อนะคะสูตรนุ่มละลายในปากเลยค่ะเราจะใส่ในหม้ออัดความดันนะคะใช้เวลา10 นาทีเท่านั้นค่ะตอนนี้เราก็ใส่กะทินะคะแล้วก็เติมพวกมันฝรั่งแล้วก็ผักลงไปค่ะปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะสูตรนี้นะคะเนื้อจะนุ่มละลายในปากเลยค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามชมนะคะขอบคุณค่ะ